น่าสงสารครับเจ้าแมวถุงเงินป่วยเป็นไข้หวัดแมวเป็นไวรัสแมวอาการโคม่า50/50ไปรักษาที่โรงพยาบาลตรวจเช็คกัน3 รอบถึงจะเจอไวรัสครับทีแรกคิดว่าเป็นพยาธิที่ทำลายเม็ดเลือดแต่ไม่ใช่เป็นไวรัสไข้หวัดแมวหัดฮะไวรัสไข้หวัดหัดแมวเนี่ยแหละอุณหภูมิเขาต่ำมากครับเลยต้องใช้ไฟช่วยแสงช่วยให้ความร้อนให้ความอุ่นเขาแล้วก็มีสายน้ำเกลือผูกไว้กับปิ่นโตครับทางโรงพยาบาลไม่ยอมให้แอดมิดครับสงสารเขาครับใครไม่รู้ปล่อยไว้เราต้องเลี้ยงแล้วเราก็รักเขาตั้งชื่อว่าถุงเงินยังเด็กอยู่ครับเป็นแมวเด็กแล้วเมื่อป่วยก็ดูแลกันไปหวังว่าเขาจะรอดนะครับแค่นี้นะครับ